ขอเจริญพรบาสกบาสิกาทุกท่านการที่ตั้งจิตไว้ชอบแล้วนะตั้งจิตไว้ดีดำเนินชีวิตได้ดีนะย่อมจะได้เก็บเกี่ยวมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพราะเรานั้นได้ประพฤติตามทำนองของธรรมมีศีลมีสมาธิมีปัญญาที่ได้ฝึกฝนแล้วเราจะพบกับสมบัติที่ไม่สามารถที่จะมีใครจะมาให้เราได้ล้วนแล้วแต่เราจะต้องสร้างขึ้นมาเองนะขอยกตัวอย่างเรื่องประหลาดในพุทธกาลนะฟังไว้เป็นไอเดียว่ามีบุตรชายของเศรษฐีชื่อโสรายะเนี่ยเขาเนี่ยนะออกเดินทางไปจะไปเล่นน้ำกับเพื่อนเขาปรากฏว่าเห็นพระมหากัจจายนะผิวพรรณดั่งทองคำเลยแล้วเกิดจิตที่มันคิดไม่ชอบคิดไม่ดีขึ้นมองว่าอยากจะให้ท่านมาเป็นภรรยาหรือก็คิดอีกอย่างหนึ่งว่าอยากจะให้สีผิวแบบเนี้ยเป็นสีผิวเดียวกับภรรยาของเราเหลือเกินพอคิดอย่างนั้นแล้วร่างกายก็กลายเป็นผู้หญิงเกิดความอับอายขึ้นจังหวะไหนไม่รู้กระโดดลงจากเกวียนนะหนีเพื่อนนะที่ไปด้วยกันเนี่ยแหละแล้วก็เข้าไปยังเมืองตักกศิลาแทนนะทุกคนก็ตามหาเพื่อนเขาไปไหนเพื่อนเขาไปไหนนะเมื่อกี้มีแต่ผู้หญิงลงไปนะก็เลยแปลกใจเป็นผู้หญิงมาได้ยังไงก็ไม่ได้ทันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็เดินไปยังเมืองตักกศิลาตามรถเกวียนของขบวนเศรษฐีอีกขบวนหนึ่งไปคนที่ขับรถเกวียนไปนั่นเองก็เลยเห็นว่าอ้าวผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยนะเดี๋ยวจะพาไปให้เป็นภรรยาของลูกเศรษฐีของเราเสียดีกว่าสุดท้ายก็ได้ไปแต่งงานกับลูกเศรษฐีที่เมืองตักกศิลาแล้วก็มีลูกอยู่2 คนคุณโยมนะวันดีคืนดีก็เจอเพื่อนที่เคยเริ่มทุกข์เริ่มสุขกันนี่แหละเป็นเศรษฐีเหมือนกันมาค้าขายในเมืองตักกศิลาก็เลยให้ลูกน้องไปตามแล้วก็คุยนะคุยสารทุกข์สุขดิบแล้วเพื่อนก็เอะใจว่าแล้วนี่ท่านเป็นใครรู้จักเราได้ยังไงเราเนี่ยแหละเป็นเพื่อนท่านก็คุยถึงความหลังสุดท้ายก็เป็นเพื่อนจริงๆทำอีท่าไหนถึงมากลายเป็นผู้หญิงล่ะเนี่ยก็เราคิดไม่ดีต่อพระมหากัจจายนะแล้วทำไมไม่ไปขอให้ท่านได้ยกโทษให้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้นิมนต์ท่านมาก็วันรุ่งขึ้นท่านก็ได้เมตตามานะแล้วก็ได้ถวายพระทหารท่านแล้วก็ได้ขอขมากับท่านนะจังหวะที่ได้ขอขมานั่นเองนะโสรายะเศรษฐีก็ได้กลายเป็นผู้ชายนะเมื่อกลายเป็นผู้ชายแล้วก็เกิดความเรียกว่าไม่อยากจะทุกข์ทรมานอยู่กับในเรื่องของโลกแล้วนะก็เลยไปแจ้งกับอดีตสามีนั่นแหละนะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วต่อมาคิดไม่ดีก็เลยกลายเป็นผู้หญิงนะแล้วก็ได้ขอขมาลาโทษต่อพระมหากัจจายนะก็ได้กลายเป็นผู้ชายครั้งหนึ่งนะก็ขอฝากลูก2 คนไว้ด้วยนะเราคงไม่สามารถที่จะอยู่กับโลกอย่างนี้ได้แล้วเราจะต้องไปภาวนาแล้วนะก็เลยไปบวชเพราะจังหวะที่บวชก็ต้องเจอปัญหาอีกเพราะอะไรชาวบ้านชาวเมืองก็ถามต่อว่าจริงหรือเปล่าเรื่องที่เกิดขึ้นชายเป็นหญิงหญิงแล้วเป็นชายจริงหรือเปล่าแล้วถามจริงๆสิว่าลูกในท้องของท่านที่เกิดในท้องของท่านกับลูกที่ไม่ได้เกิดในท้องของท่านนะท่านรักลูกคนไหนมากกว่ากันนะก็บอกว่าลูกในท้องมีความเสน่หามากกว่าตอบอยู่ทุกวันคุณโยมจนท่านก็ทนไม่ไหวไปหาที่วิเวกในการที่จะได้ภาวนาเสียดีกว่าท่านก็ไปห่างไกลจากเมืองไปภาวนาไปวิเวกนะพอไปวิเวกกลับมาแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็กลับมาพอจังหวะบิณฑบาตชาวบ้านก็ถามเหมือนเดิมอีกโยมนะคราวนี้ท่านไม่ตอบว่าท่านเสน่หาในบุตรคนไหนแล้วนะพระแต่ละรูปเนี่ยที่ตามมาเนี่ยท่านก็ได้ยินนะท่านก็บอกเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระรูปนี้ท่านโกหกแต่ก่อนท่านเคยบอกว่าเสน่หาในลูกที่อยู่ในท้องนะพระพุทธเจ้านั่นก็บอกว่าโอ้ยบุตรของเราบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะท่านไม่ได้มีความเสน่หาในบุตรทางไหนแล้วนะสมบัติของท่านเนี่ยแม้กระทั่งพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายของท่านก็ไม่สามารถให้ได้สมบัติที่ท่านได้เนี่ยก็เพราะว่าท่านตั้งจิตไว้ชอบตั้งจิตไว้ดีแล้วย่อมพบกับความประเสริฐนั่นเองท่านทั้งหลายสมบัติเงินทองแก้วแหวนจะรวยแค่ไหนก็เลี้ยงเราได้แค่ชาตินี้ชาติเดียวไม่สามารถจะไปเลี้ยงเราได้ในชาติต่อๆไปแต่สมบัติในชาติต่อๆไปที่จะสร้างขึ้นมาได้นั้นมันจะต้องสร้างขึ้นมาจากจิตที่ตั้งไว้ชอบประกอบไว้ดีนะรวมถึงตั้งกายไว้ชอบตั้งวาจาไว้ชอบตั้งใจไว้ชอบกายให้ดีเช่นไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่นทำร้ายปงชีวิตฆ่าชีวิตคนอื่นหรือไม่คิดไปลักขโมยไม่คิดไปผิดลูกผิดเมียผู้อื่นตั้งวาจาไว้ดีไม่พูดคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อยุยงใดๆนะตั้งจิตไว้ให้ดีก็คือไม่คิดอาฆาตพยาบาทนะแล้วก็ไม่คิดที่จะไปลักขโมยของเขานะหรือว่าที่จะคิดให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมอย่างนี้นะถ้าคิดได้อย่างนี้แล้วก็ตั้งกายไว้ชอบตั้งวาจาไว้ชอบ
ตั้งใจไว้ชอบ เราก็จะพบแต่ความประเสริฐในชีวิตของเราเช่นเดียวกันการที่เราได้ทำสมาธิมันจะเป็นการที่จะได้สร้างพลังจิตขึ้นมาในใจพลังจิตในใจนี้ก็จะควบคุมจิตใจเรานั้นให้ตั้งจิตไว้ชอบเมื่อตั้งจิตไว้ชอบในการดำเนินชีวิตเราก็จะประสบแต่ความสำเร็จหรือถ้าเกิดความผิดพลาดนั้นเราก็จะแก้ไขมันให้สำเร็จได้ด้วยพลังจิตของเรานะมันเจอทุกข์มันก็จะเข้าใจทุกข์นะมันเจอสุขมันก็ไม่ตื่นเต้นกับสุขมากเกินไปแต่ว่ามันก็จะอยู่กับมันรู้จักกับมันได้แล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขไม่เดือดร้อนนั่นเองดังนั้นฝากไว้เป็นแง่คิดนะพากันมาเถิดญาติโยมมาตั้งจิตให้ชอบจากการทำสมาธิชีวิตจะได้ไม่เดือดร้อนจะได้พบแต่สมบัติมนุษย์สมบัติก็ดีสวรรค์สมบัติก็ดีนิพพานสมบัติก็ดีขอให้เรานั้นได้บำเพ็ญเพียรกันไปด้วยการตั้งจิตไว้ชอบจากการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร